นุวัฒน์จัดให้วันนี้จะไปฟื้นประเพณีเก่าแก่การบวงสรวงแม่ย่านางเรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ชาวเรือในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีบวงสรวงแม่พระคงคาและไหว้แม่ย่านางเรือรวมทั้งอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตในลำน้ำเรือทุกลำต่างทยอยมาที่ป้อมเพชรสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นิยมมาลอยอังคารกันที่นี่เพราะว่าถือเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาของเส้นไหว้แม่ย่านางเรือแต่ละลำก็จะมีความแตกต่างกันแล้วแต่ความเชื่อนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้หรือว่าเหล้าผมลองเข้าไปสำรวจเรือแต่ละลำกลับพบว่าเรือลำนี้แตกต่างจากเรือลำอื่นเพราะนอกจากตกแต่งกาแลแบบทางเหนือแล้วไหว้ด้วยผลไม้แต่งงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าแม่ย่านางเรือไม่ชอบขณะที่เรืออีกลำหนึ่งนะครับไหว้ด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ว่างดเนื้อสัตว์และถวายเครื่องนุ่งห่มเพิ่มเติมเพราะเคยฝันเห็นแม่ย่านางเรือมาแล้วปีใหม่สงกรานต์ก็มีการไหว้เป็ดครับก็เรือก็เสียแล้วก็ฝันเห็นว่าลงน้ำหมูเป็ดไก่อะไรลงน้ำหมดเลยแล้วผลไม้ขนลุกนี่คือเราก็เลยคิดเป็นความรู้สึกของเราก็เลยคิดว่าท่านคงไม่ชอบทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของนายท้ายเรือแต่ละลำนะครับนอกจากไหว้แม่ย่านาเรือแล้วนะครับยังต้องไหว้พระพุทธส่วนใหญ่เป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานับถือและเหนือสิ่งอื่นใดเรือทุกลำมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยนะครับขั้นตอนการไหว้แม่ย่านางเรือจะมีการทำพิธีบวงสรวงเทวดาแม่พระคงคาแม่ธรณีและแม่ย่านางทั้งพิธีทางพราหมณ์และพิธีทางสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลและอุทิศส่วนกุศลจากนั้นก็มีการจุดพลุและประทัดตามความเชื่อเหมือนการไหว้ทั่วไปความจริงแล้วในอดีตนะครับการไหว้แม่ย่านางเรือต้องไหว้3ที่ด้วยกันคือแม่ย่านางเรือบริเวณหัวเรือแม่ระวังเรือบริเวณส่วนกลางและแม่กุมพันหรือว่าหางเสือเรือต่อมาพิธีไหว้ก็มีเฉพาะแค่หัวเรือนะครับคนก็เลยเข้าใจว่าไหว้เฉพาะแม่ย่านางเรือเท่านั้นช่วงเวลาที่ไหว้นิยมไหว้ช่วงปีใหม่ตรุษจีนหรือว่าประเพณีที่สำคัญบางครั้งก็ไหว้เรือที่ซ่อมบำรุงเรือต่อเสร็จใหม่ๆเพื่อเป็นการเรียกขวัญและสร้างความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งถือเป็นหน้าน้ำเข้าสู่ฤดูฝนเป็นอีกหนึ่งช่วงนะครับที่นิยมไหว้แม่ย่านางเรือกันช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำกำลังจะมานะครับเป็นการเหมือนกับเตือนให้รู้กันว่าน้ำจะมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเรืออะไรไม่ดีเนี่ยไปซ่อมแซมซะเพราะว่าเราจะมีวิธีไหว้ไม่นานก็ต้องแต่งเรือให้สวยต้องทาสีเรือต้องเป็นกุศโลบายด้วยเป็นกุศโลบายอย่างเมื่อไหว้แม่ย่านางเรือเสร็จแล้วชาวเรือจะนำผ้าสามสีและจีวรหลวงพ่อโตที่ผ่านการทำพิธีมาผูกบริเวณหัวเรือรวมทั้งเก็บสายสิญจน์ที่ผ่านการทำพิธีกลับไปบูชาด้วยไฮไลท์สำคัญคือช่วงนี้นะครับเรือทุกลำที่ผ่านการทำพิธีซึ่งมีทั้งเรือลากเรือโยงเรือยนต์เรือท่องเที่ยวและก็เจ็ตสกีจะเคลื่อนออกไปกลางลำน้ำหน้าศาลเจ้าแม่เบี้ยท้ายวัดพนัญเชิงวรวิหารค่อยๆเคลื่อนขบวนนำโดยเรือเจ็ตสกีผ่านป้อมเพชรจุดที่ลำน้ำ2 สายบรรจบกันซึ่งเป็นภาพที่หาชมได้ยากปีหนึ่งจะจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับถือว่ามีส่วนสำคัญกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพราะว่าหลังจากเสร็จพิธีแล้วเรือเหล่านี้ก็จะเป็นอาคันตุกะพานักท่องเที่ยวไปชมความงดงามและประวัติศาสตร์ของจังหวัดด้วยนะครับชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัฒน์จัดให้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับพระแม่คงคาไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพรั่งให้อุดมสุขสมมีพลังให้มีชื่อเสียงโด่งดังก้องไปทั่วโลกาวอนขอพ
วยมั่งมียิ่งใหญ่ให้เป็นจริงสมหวังดังตั้งใจมีสุขมีโชคมีชัยดังพระม